นะครับสวัสดีครับพี่น้องนะครับบ้านเฮานะครับวันนี้เสียงในฟิล์มเราก็ฟังกันแน่นะครับ สวัสดีครับนะครับคุณหินอรงกฎนะครับสวัสดีความว่างเปล่านะครับแชร์ไปฮะนะครับแชร์ให้ถึงฝั่งลาวนะครับนะครับพี่น้องนะครับฝั่งลาวนะครับเฮาก็เป็นพี่น้องกันเนาะนะครับไม่ว่าจะเป็นไทยเป็นลาวนะครับประเพณีนะครับแล้วก็หลายสิ่งหลายอย่างนะครับที่เราเป็นพี่น้องกันมานะครับตั้งแต่นะครับจะเรียกว่าตั้งแต่บรรพบุรุษก็ว่าได้เนาะนะครับปูถูกหวยปูบอเล่นหวยปูแค่พูดเล่นๆเฉยๆมันเสือกออกนะครับนะครับแล้วก็นะครับฝากนะครับไม่ออกคำน้ำนะครับฝากพอออกคำน้ำนะครับในเรื่องเกี่ยวกับประเด็นนะครับที่เสียโปนะครับมีเรื่องกันในประเทศลาวนะครับมันก็คือคำว่าพี่น้องนะครับมันคำว่าพี่น้องเฮ้านะครับนะครับก็มีการนะครับผิดหูผิดตาผิดใจกันบ้างเล็กๆน้อยๆเนาะนะครับก็อย่าไปหาเรื่องถือความนะครับอย่าไปนะครับทะเลาะเบาะแวงกันนะครับอภัยให้กันได้ก็อภัยนำนะครับบางที่บางสิ่งบางอย่างก็เข้าใจอยู่นะครับแต่ว่าถ้าคืนเฮ้านะครับพูดกันไปด่ากันไปเว้ากันไปนะครับบ่ถูกหูบ่ถูกตาบ่ถูกใจนะครับอีพ่ออีแม่นะครับบ่ถูกใจนะครับพี่น้องฟังลาวนะครับเฮาจะทะเลาะกันเฮ็ดหยังแม่นบ่ฮ้อกันไปเผื่อนะครับนะครับในเมื่อเฮาก็เป็นพี่น้องกันอยู่แล้วแม่นบ่เออเพราะฉะนั้นน่ะนะครับบ่ต้องนะครับเฮารู้นะครับว่าไม่ว่าบุคคลใดนะครับก็เก่งกันทั้งนั้นแหละนะครับไอ้เรื่องหมัดตีเตะต่อยอะไรกันเนี่ยเนาะมันก็เป็นกันทุกคนอะแม่นบอ อะไรวะเนี่ยสวัสดีครับคุณตำเตี่ยวแวดนะครับวันนี้เสียงในฟิล์มนะครับนะครับปู่เป็นคนจังหวัดไหนครับนะครับปู่เป็นคนจังหวัดกรุงเทพครับ จังหวัดกรุงเทพครับ นะครับก็อยากจะนะครับเบาสู่กันฟังนะครับที่จริงแล้วนะครับเฮากับพี่น้องกันทะเลาะกันนะครับก็แค่ให้มันอยู่ในวงในนะครับบ่ต้องนะครับเอาประเทศนะครับหรือเอาหมู่เอาคณะนะครับยังไงเฮาก็เป็นเพื่อนบ้านกันเนาะนะครับผิดก็ว่ากันไปตามผิดถูกก็ว่ากันไปตามถูกนะครับอภัยให้กันได้ก็อภัยกันนำนะครับสวัสดีครับคุณน้ำนะครับนภาสวัสดีโกออสนะครับแล้วผมก็มั่นใจนะครับว่าพื้นเพภาคอีสานเนี่ยนะครับหรือภาคลาวเนี่ยนะครับจังหวัดลาวเนี่ยนะครับประเทศลาวโอ้โหไปใหญ่แล้วแหมมาทั้งจังหวัดทั้งอำเภอทั้งประเทศเลยนะครับก็นะครับอย่าไปนะครับนะครับเล่นคลิปนะครับจนมันเป็นเรื่องนะครับบ้านป้ายใหญ่โตนะครับก็ให้นะครับเศร้าๆนะครับเศร้ากันซานะครับเขาเรียกว่าเศร้ากันซานะครับคุณตั้มไม่ได้ปู่พูดแล้วมันต้องฮานะครับแมนบอนะครับพี่อ้ายนะครับผมบ่ฮู้เด้อนะครับว่าเรื่องจะเป็นอีหยังกันมาเนาะแต่เฮาก็เป็นพี่น้องกันนะครับไอ้เรื่องชกตี้ชกต่อยกันทะเลาะวิวาทนั่นมันเป็นเรื่องธรรมดานะครับมันบ่ต้องมีนะครับในประเทศลาวนะครับประเทศอื่นเขาก็มีนะครับก็อย่าไปสาวความต่อให้มันยุ่งยากกันไปเนาะนะครับก็อภัยกันไปใครผิดก็ว่ากันไปตามผิดนะครับเฮาก็ลูกผู้ชายนะครับก็ว่ากันไปเนาะไม่ต้องไปสาวเรื่องให้มันใหญ่โตนะครับเรื่องแค่นะครับพี่น้องทะเลาะกันนะครับเราคิดอย่างนี้สินะครับนะครับพี่น้องทะเลาะกันครับผมสวัสดีครับครับมะลิกุมสลามครับนะครับแม่นบอจ่าบอยค
ครับนะครับคนเฮานะครับก็มีทั้งดีและชั่วนะครับคนเฮาก็มีทั้งดีและชั่วเป็นเรื่องปกตินะครับบ่มีใครหรอกครับที่เกิดมาแล้วนะครับดีเลยประเสริฐสีกันทุกคนนะครับทุกคนก็มีตำหนินะครับตอนขอดออกมากับขาวผุดพองพอโตขึ้นมากับดำแบบผมนี่ละ แมนบอ นะครับตอนเล็กๆนี่คอยขาวเด็นะครับขาวยังกระโยกกล้วยเด็นะครับ โบฮูโตขึ้นมาโบฮูมันเดินผ่านสงสัยมันสิเดินผ่านนะครับล่ำฐานบ่ว่าสันนะครับ คอยก็โบฮูงานพอโตขึ้นมาผมคือมันดำขักดำแน่นะ นะครับอะไรนะให้เศร้าให้เศร้าให้เศร้าบอสใส่ให้เศร้านะครับจะเศร้าก็เศร้าได้เด้อ คนฮะนะครับโอ้โหพูดไปได้คล่องเด้นี่นะครับพูดไปได้คล่องเด้นะครับแต่ก็พ่อเบาได้นะครับเล็กๆน้อยๆนะครับก็นะครับเคารพนะครับนะครับพี่น้องชาวลาวของเรานะครับเคารพทุกคนแหละนะครับแต่บางที่บางสิ่งบางอย่างวัยรุ่นเนาะนะครับรู้ใจร้อนแม่นบอพอเราลงลำคอปุ๊บแหม่ขึงขัง ธรรมดานะครับเป็นเรื่องปกตินะครับก็อย่าไปนะครับกดเคืองกันนะครับเพราะว่าเฮาเนี่ยนะครับก็ต้องนะครับขามไปขามมานะครับไม่ว่าจะเป็นการธุรกิจนะครับไม่ว่าจะเป็นการนะครับไปเที่ยวนะครับผมก็ไปบ่อยนะครับไปบ่อยนะครับโดยเฉพาะพี่น้องชาวลาวนี่มาขอหวยบ่อยมากนะครับโดยตลอดนะครับไอผมก็โดยนะครับเขาโดยมาผมก็โดยไปเอาโดยอย่างเดียวแต่ไม่รู้นะมันแปลว่าอะไรนะครับแต่รู้อย่างเดียวอะโดยไม่ใช่โดยตอนแรกนึกว่าโดน นะครับนึกว่าโดนนะครับมันร้อนครับปู่ใครเนาะนะครับแชทส่วนตัวมานะครับผมมั่นใจนะครับว่าพื้นเพนะครับภาคอีสานนะครับไม่ว่าจะเป็นประเทศลาวนะครับหรือต้นหลากนะครับว่านะครับพื้นเพเฮานะครับมีจิตใจที่ดีจิตใจที่งดงามนะครับอย่าให้สูญเสียนะครับอีพออีเมเฮานะครับที่นะครับทำกันมานะครับบางที่อารมณ์นะครับก็ต้องระงับกันบางนะครับอย่าปล่อยให้มันตะเลิดนะครับถ้ามันตะเลิดเนี่ยนะครับมันบอกมีใครเก่งหรอกดินะครับมันก็เจ็บกันทั้งคู่แหล้วเนาะแม่นบ่ แม่นบ่บ่มีดอกมันประสู้กันเนี่ยบ่มีดอกว่าผู้ใดจะบ่เหนื่อยผู้ใดจะบ่เจ็บมันจะเจ็บมากเจ็บน้อยมันก็คือเจ็บแม่นบ่นะครับเฮาบ่ได้รางวัลเด้นะครับเวลาเฮาตีกันเฮาชนะนี่เฮาได้รางวัลบ่แม่นบ่ บ่ได้นะครับ ครับผมนะครับนะครับนะครับคุณยับยับบอกเสื้อซักมามึงก็ห่วงชีวิตกูเหลือเกินนะครับนี่ขนาดเสื้อผ้ามึงมาซักให้กูไหมนะครับมึงก็ห่วงกูแน่นะครับห่วงคักห่วงแน่เลยจะรอ นะครับหัวใจเฮ้าบ่ใช่ขี่หมาเด้อนะครับครับคนห้าวนะครับก็ต้องมีนะครับหัวใจคือกันนะครับพื้นเพวัฒนธรรมประเพณีนะครับเฮ้ามีนะครับปู่ย่าตาทวดเฮ้านะครับได้วางหลักฐานไว้แน่นะครับเป็นอย่างดีนะครับเฮ้าในฐานะเด็กยุคใหม่นะครับทะเลาะกันก็ให้อภัยกันนะครับอย่าไปโกรธอย่าไปแค้นอย่าไปเครื่องนะครับมันบ่มีอีหยังที่ทำให้ชีวิตเฮาดีขึ้นดอกนะครับงวดนี้ก็บ่ซื้อถูกนะครับผมก็พูดเล่นๆไปอย่างนั้นแหละพอดีผมนึกได้ว่าคดี30 ศพผมก็เลยใส่30ไปนะครับมันไม่มีอะไรหรอกครับ นะครับงวดที่แล้วผมก็พูดเล่นนะครับ168มันก็เสือกออกนะครับมันก็อย่างที่บอกนะฮะนะครับคนเขาเล่นถูกคอชอบใจฮะไม่อยากคุยเยอะถูกคอหัวเราะเยอะก็ไม่ได้เดี๋ยวว่าออกอาการ ครับผมนะยิ้มสวยใช่ไหมยิ้มสวยใช่ไหมธรรมดานะครับปู่ดูเดฟจังอ้าว
นะครับปู่นี่ไม่ใช่สายธรรมดานะปู่ไปทุกสายนะสายเดฟสายแว้นนะครับสายปี๊ดสายป้าสายจี๊ดสายจ๊าดนะครับจัดจ้านในย่านนี้ นะครับเหล้าผสมไก่ป๋าจิโทนะครับ นะครับสวัสดีครับคุณนิธินะครับแย้มจิตนิ่มนะครับแล้วก็นะครับครับเว้าก็บ่ถึก โอ้โหนะครับโอ้ยบ่ใช่นะครับคนอีสาน100%เนาะ นะครับเว้าได้ซ้ำนี่ก็ดีแล้วนะครับไอตอนเรียนบ่ตั้งใจอะเนาะนะครับตอนอยู่อีสานบ่ตั้งใจนะครับและอีกอย่างหนึ่งคือนะครับบ่เคยกินข้าวเหนียวเด้นะครับ แม่ออกค่ำนะครับหุงข้าวสวยให้กินทุกมือสู้มือ ออกอาการเยอะนะนะครับธรรมดานะครับออกได้นะครับมันเป็นสเต็ปนี่ มันเป็นสเต็ปเข้าใจว่าเอออาจารย์ปู่ลงสินะครับมันเป็นสเต็ปนะครับนะครับดิฟนิดนึงโอเคเนาะนะครับยาวไปนะครับท่านสุวรรณ เป็นไงบ้างครับนะครับรักษาสุขภาพด้วยนะครับท่านสุวรรณนะครับนี่ฮะนะครับนกฮูกเชิญยิ้มนะครับหรือท่านสุวรรณใจบุญนะครับก็เป็นนะครับดาราตลกนะครับนะครับก็นะครับเป็นดาราตลกและเป็นจิตอาสาด้วยนะครับโอ้นะครับไปช่วยทุกที่ทุกสารทิศนะครับทุกจังหวัดนะครับจะพูดง่ายเหนือจนใต้ไม่มีที่ไหนที่ท่านสุวรรณนะครับไม่ไปสิงสถิตนะครับไปทุกที่ฮะนะครับวันนั้นไปสิงสถิตตรงไหนก็ไม่รู้นะครับไปนั่งอยู่กลางบ่อนไฮโลโธ่นะครับไอ้พวกนั้นมันไม่วิ่งกระเจิงเลยนะครับผมก็ยังคิดอยู่นี่นะครับโอ้โหพวกมึงนี่เนาะขนาดไม่ไว้หน้าท่านยมกูเลยนะครับเล่นกันได้นะครับครับชอบปู่เวลาหัวเราะครับผมนะครับนี่แหละครับนะครับเขาเรียกว่าใช้ชีวิตให้มีความสุขนะครับอย่าไปนะครับคิดถึงเรื่องราวในครั้งก่อนอย่ามัวนอนเศร้าโศกสันให้ช้ำใจลองคิดลองทบทวนแล้วเริ่มต้นใหม่หนักอกหนักใจ กูร้องถูกหรือเปล่าวะเนี่ยนะครับโปนะครับเคยหม่งเหลืองหรือเปล่านั่นนะครับอยากรู้ต้องลองอยากรู้ต้องลองแล้วมึงจะรู้ว่ามันฟิตเปียต้องลองนะครับอะไรเนี่ยอาจารย์ปู่ติดตามอาจารย์ปู่มานานโอ้ขอบพระคุณครับนะครับหาก่อนนอนนะครับอยากให้รัฐมนตรีต่างประเทศอย่างปู่นะครับสารสัมพันธ์โอ้โหไปไกลแล้วไปไกลแล้วนะครับลุงโทนี่ทำอะไรทำงานฮะนะครับลุงโทนี่ทำงานนะครับเขาไม่ค่อยไปออกโลกโซเชียลนะครับช่วงนี้นะครับก็ทำงานนะครับต้องดูแลลูกน้องจัดฟาร์มนะครับแล้วก็ทำรู้สึกจะทำอะไรของตัวเองแล้วล่ะนะครับไม่ค่อยมีเวลาออกมาไลฟ์สดเหมือนแต่ก่อนแล้วเขาดังสุดแล้วนะครับเขาดังจนคนรู้จักทั้งประเทศแล้วนะครับกับเรายังต๊อกต่อยอยู่เลยเห็นไหมนี่เรายังต้องนั่งเล่นอย่างนี้เราคนอื่นนี่พอเขาดังเสร็จเขาก็ไปแล้วนะครับแต่ปู่เป็นคนที่ว่านะครับอยากสร้างรอยยิ้มมากกว่าเพราะว่าเรามันสายเขียวยิ้มอย่างเดียวปู่มีของแก้ไหมนะครับคุณไพโรจน์นะครับ